วัสดีครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยเจริญตันทเนศจากภาควิชาพยาธิวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาพยาธิวิทยาคลินิกและให้คำปรึกษาการตรวจทางห้องปฏิบัติการโลหิตวิทยาและระบบการห้ามเลือดครับสำหรับโครงการที่นำมาประกวด R2R Award 2025 เป็นโครงการเกี่ยวกับการกำหนดค่าประมาณจำนวนเกล็ดเลือดที่ใช้ในระบบการตรวจ Sysmex DI60 ครับครับสำหรับจุดประสงค์ในการนำโครงการวิจัยเข้าประกวด R2R Award 2025 เนื่องจากผมเล็งเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อบุคลากรของคณะครับอันจะนำไปสู่การเผยแพร่โครงการวิจัยสู่สาธารณชนและเป็นประโยชน์รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้วิจัยท่านอื่นๆต่อไปครับครับสำหรับที่มาของโครงการวิจัยนี้ครับเกิดเนื่องมาจากเราต้องการจะรายงานค่าจำนวนเกล็ดเลือดที่ถูกต้องนะครับไปสู่แพทย์เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยครับในปัจจุบันการรายงานค่าจำนวนเกล็ดเลือดจะอาศัยค่าที่ได้มาจากเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัตินะครับอย่างไรก็ตามครับในหลายกรณีค่าจากเครื่องนั้นอาจจะมีความผิดพลาดได้ครับจึงเป็นที่มาว่าผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับจะต้องมีการทวนสอบค่าจำนวนเกล็ดเลือดด้วยหลายวิธีการปัจจุบันนี้ครับมีเทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นการถ่ายรูปสเมียร์เลือดหรือที่เราเรียกว่าบัตรสเมียร์ครับแล้วสามารถที่จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอมอนิเตอร์ผู้ปฏิบัติงานสามารถที่จะประมาณค่าจำนวนเกล็ดเลือดร่วมด้วยจากวิธีการนี้ครับวิธีการนี้เราเรียกว่าเป็น Digital Morphology Analyzer นะครับซึ่งใช้ในระบบที่มีการใช้อย่างแพร่หลายในประเทศไทยและในต่างประเทศก็คือ Sysmex DI60 ครับรวมถึงห้องปฏิบัติการที่ศิริราชของเราด้วยครับอย่างไรก็ตามครับการประมาณค่าจำนวนเกล็ดเลือดจากระบบนี้นะครับดั้งเดิมเลยทางบริษัทผู้ผลิตกำหนดให้ใช้ค่าที่เป็นค่าตายตัวนะครับกำหนดมาใส่ไว้ในเครื่องวิเคราะห์แต่จากการทำงานของเราพบว่าในหลายๆกรณีค่าอาจจะมีความไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นจึงเป็นที่มาของวิจัยเรื่องนี้ครับเพื่อกำหนดค่าประมาณจำนวนเกล็ดเลือดที่ถูกต้องที่สุดนะครับเราจึงได้ดำเนินการครับตั้งโจทย์คำถามวิจัยที่ชัดเจนนะครับมีความรัดกุมแล้วก็ขออนุญาตจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนครับแล้วจึงเริ่มดำเนินการวิจัยครับหลังจากวิจัยไปแล้วทำให้เราได้ทราบนะครับว่าค่าประมาณจำนวนเกล็ดเลือดที่ปกติแล้วบริษัทกำหนดให้ใช้เป็นค่าตายตัวนั้นอันที่จริงอาจจะไม่เหมาะสมครับเพราะค่าจากการวิจัยนั้นเป็นค่าที่มีความแตกต่างจากค่าเดิมค่อนข้างมากนะครับและในงานวิจัยนี้เราไม่เพียงแต่กำหนดค่าประมาณจำนวนเกล็ดเลือดเท่านั้นครับเรายังมีกระบวนการในการทวนสอบว่าค่าดังกล่าวนั้นไปใช้แล้วมีความถูกต้องนะครับซึ่งเราเปรียบเทียบกับวิธีการมาตรฐานหรือวิธี Gold Standard ครับทำให้เรามั่นใจครับว่าผลจากงานวิจัยของเรานั้นมีความถูกต้องและใช้งานได้จริงครับครับสำหรับการนำผลงานวิจัยนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับเราก็ได้ใช้ประโยชน์ในห้องปฏิบัติการของเราได้เลยครับเนื่องจากเราได้ค่าการประมาณจำนวนเกล็ดเลือดที่ถูกต้องมาแล้วเราก็ติดต่อกับบริษัทผู้ผลิตนะครับทำการปรับค่าเป็นค่าใหม่จากงานวิจัยครับซึ่งเราพบว่าทำให้เกิดความมั่นใจอย่างยิ่งครับกับผู้ปฏิบัติงานนะครับในการประมาณจำนวนเกล็ดเลือดจากการดูภาพบัตรสเมียร์แล้วทำการทวนสอบกับค่าที่ได้จากเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัติครับส่งผลให้การรายงานค่าจำนวนเกล็ดเลือดไปถึงมือแพทย์ถูกต้องยิ่งขึ้นและการดูแลรักษาผู้ป่วยเป็นไปอย่างเหมาะสมครับนอกจากการใช้งานในห้องปฏิบัติการแล้วนะครับเรายังมีการพูดคุยนะครับปรึกษาหารือกับบริษัทผู้ผลิตเนื่องจากเครื่องวิเคราะห์นี้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในประเทศไทยครับดังนั้นเราก็มีการเผยแพร่องค์ความรู้นี้ไปสู่ห้องปฏิบัติการอื่นๆร่วมด้วยนะครับทำให้เกิดการใช้งานแล้วก็มีการประมาณค่าจำนวนเกล็ดเลือดได้อย่างถูกต้องครับผมสำหรับปัจจัยที่ทำให้เราสามารถนำผลงานวิจัยนี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดีนะครับก็เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนครับตั้งแต่ระดับของคณะเองนะครับก็มีการสนับสนุนการทำวิจัยให้กับบุคลากรในทุกระดับครับห้องปฏิบัติการนะครับก็มีการสนับสนุนพี่ๆน้องๆเจ้าหน้าที่นะครับก็ร่วมมือในการทำงานวิจัยนี้ครับนอกจากนี้ครับงานวิจัยนี้สามารถนำไปใช้ประยุกต์ได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ทุกท่านเห็นถึงประโยชน์และความถูกต้องหลังจากที่เรานำผลของงานวิจัยนี้ไปใช้
ส่งผลให้การนำผลการวิจัยไปใช้นั้นราบรื่นดีครับผมสำหรับการต่อยอดผลงานวิจัยนี้นะครับเนื่องจากผลงานวิจัยนี้เราได้ดำเนินการวิจัยตามระเบียบวิธีวิจัยอย่างรัดกุมแล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้ทำการเพิ่มเติมในเรื่องของการเพิ่มจำนวนตัวอย่างตรวจเพิ่มอีกแต่ว่าเรามีวางแผนครับว่าต่อไปเราอาจจะพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะครับในลักษณะที่เป็น AI Deep Learning ครับอาจจะเป็นลักษณะของปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถนับจำนวนเกล็ดเลือดบนหน้าจอได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะนำจำนวนเกล็ดเลือดที่ปัญญาประดิษฐ์นั้นนับเอาไว้มาประยุกต์ใช้กับค่าประมาณจำนวนเกล็ดเลือดจากงานวิจัยของเราครับก็จะส่งผลให้เราสามารถรายงานค่าจำนวนเกล็ดเลือดแม้แต่ที่ณจุดดูแลผู้ป่วยได้เลยด้วยนะครับสำหรับอุปสรรคของงานวิจัยนี้ครับก็ไม่ได้มีมากนักนะครับเนื่องจากเราได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนครับหากจะมีปัญหาอยู่บ้างก็จะเป็นเรื่องของเวลาที่ต้องใช้ในการทำการวิจัยครับเนื่องจากโครงการวิจัยนี้มีการเก็บจำนวนตัวอย่างตรวจค่อนข้างเยอะทำให้เราต้องมีการวิเคราะห์ค่อนข้างมากนะครับก็อาจจะต้องมีการทำงานนอกเวลาราชการบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับสำหรับอุปสรรคของการนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ครับก็ไม่ได้มีอุปสรรคที่มากมายนักนะครับแต่ว่าเนื่องจากแต่ดั้งเดิมครับโดยแนวคิดของการใช้ค่าประมาณจำนวนเกล็ดเลือดในระบบนี้จะเป็นค่าตายตัวนะครับที่กำหนดโดยบริษัทดังนั้นหากจะนำผลของงานวิจัยนี้ไปใช้จะต้องมีการปรับแต่งเลยครับหรือว่านำค่านี้ไปใส่ในเครื่องวิเคราะห์เพิ่มเติมครับอย่างไรก็ตามครับเราแก้ไขได้โดยการประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญของบริษัทผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายนะครับแล้วสามารถที่จะปรับแต่งได้ไม่ยากนะครับแล้วก็นำค่านี้ไปใช้ได้ทั้งในห้องปฏิบัติการที่ศรีราชและก็ที่โรงพยาบาลต่างๆครับสำหรับปัจจัยความสำเร็จของงานวิจัยนี้ครับผมเชื่อว่าเกิดจากการตั้งคำถามวิจัยที่ชัดเจนนะครับมีความรัดกุมโดยเป็นคำถามวิจัยที่เริ่มมาจากความต้องการแก้ไขปัญหาที่พบในงานบริการที่เราพบอยู่ทุกวันครับซึ่งเมื่อเราตั้งคำถามวิจัยที่ชัดเจนดำเนินการวิจัยได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับผลของงานวิจัยนั้นก็จะเป็นที่ยอมรับครับโดยเราได้ส่งผลงานวิจัยนี้ไปเพื่อพิจารณาตีพิมพ์ในวารสารระดับ Q1 Top 10 นะครับก็ได้รับการตอบรับและก็ยอมรับให้ตีพิมพ์ได้นะครับหลังจากนั้นเองเมื่อมีการตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานนี้ไปแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในห้องปฏิบัติการต่างๆทั่วโลกที่เห็นถึงเหตุผลและความสำคัญของการกำหนดค่าการประมาณจำนวนเกล็ดเลือดดังกล่าวนะครับก็เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือเป็น paradigm shift ทำให้มีกระบวนการกำหนดค่าจำนวนเกล็ดเลือดที่ถูกต้องนะครับกระจายไปทั่วโลกผมจึงเชื่อว่าการตั้งคำถามวิจัยที่ถูกต้องนะครับและเริ่มมาจากปัญหาของผู้ป่วยจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานวิจัยมีความสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีครับขออนุญาตฝากถึงท่านนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับว่าการทำวิจัยนั้นเป็นกระบวนการที่สำคัญครับเป็นกระบวนการที่จะทำให้เราได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับอันจะนำไปสู่ประโยชน์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยของเราครับอย่างไรก็ตามการทำวิจัยนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องมีความอดทนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่เป็นนักวิจัยดำเนินการวิจัยนะครับอย่างสำเร็จลุล่วงประสบอุปสรรคก็ขอให้มีกำลังใจในการทำวิจัยอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ขอฝากทุกท่านนะครับว่าถ้าหากทำวิจัยแล้วเรามีช่องทางในการนำเสนอผลงานวิจัยนะครับอย่างเช่น R2R Award นะครับก็เป็นโครงการที่ดีมากๆแล้วก็ให้เกียรติกับผู้วิจัยเป็นโครงการที่คณะให้กำลังใจพวกเราครับก็อยากจะขอฝากทุกท่านถ้ามีโอกาสก็เข้าร่วมโครงการนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ